สนามสวยมากอ่ะอันนี้เรายังไม่ได้เอาขึ้นไปติดดาดฟ้านะเราก็เอามาวางเรียงๆไว้สนามหญ้าก่อนไอ้ที่เห็นลกๆนี่อย่าตกใจฝีมือไอ้เจ้านี่อันนี้คือด้วยความขี้เกียจของเราเลยวางขยุกขยุยเอาไว้แบบนี้คืองานจริงสวยมากนะบอกเลยดูหลอดไฟเนี่ยสวยมากของมันต้องมีอ่ะบ้านที่แบบธรรมดาฟิลเขาใหญ่ไปเลยจ้ะ